ท่ามกลางความเงียบสงัดของหุบเขาฟรานซิสกิโตในคืนเดือนหงายของวันที่ 12 มีนาคม ปี 1928 แสงจันทร์สาดส่องผ่านหมู่เมฆดูงดงามและเงียบสงบแต่เมื่อเวลา 23 นาที 57 นาทีเขื่อนเซนต์ฟรานซิสที่ขณะนั้นถูกยกย่องให้เป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จกลับพังทลายลงอย่างฉับพลันปลดปล่อยมวลน้ำกว่า 12,400 ล้านแกลลอนให้กลายเป็นกำแพงน้ำสูงเท่าตึก 10 ชั้นมันพุ่งทะลวงทำลายทุกชีวิตและบ้านเรือนเป็นระยะทางยาวกว่า 54 ไมล์หรือเกือบ 87 กิโลเมตรจนถึงมหาสมุทรแปซิฟิกโศกนาฏกรรมครั้งนี้พรากชีวิตผู้คนไปนับร้อยและบทขยี้ชื่อเสียงของวิศวกรผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นไปพร้อมๆกันคลิปนี้อับดุลไททูบจะเจาะลึกความจริงที่ถูกฝังอยู่ใต้ซากเขื่อนในโศกนาฏกรรมเขื่อนเซนต์ฟรานซิสอวสานราชาแห่งน้ำโอเมก้า 3 มีบทบาทสำคัญต่อสมองแต่ร่างกายสร้างเองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นจากข้อมูลของ National Institute of Health ประเทศสหรัฐอเมริกาแนะนำว่าเราควรจะได้รับโอเมก้า 3 ประมาณ 1.1 ถึง 1.6 กรัมต่อวันสำหรับผู้ที่ใส่ใจการดูแลสมอง Quality Omega 3 Norway Daily ที่ผลิตและคิดค้นสูตรที่ประเทศนอร์เวย์ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเติมโอเมก้า 3 ที่จำเป็นให้กับร่างกายในแต่ละวันครับศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ quality.asia/abdul-strength หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 ลอสแองเจลิสคือมหานครที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดภายใต้สภาพภูมิอากาศแบบกึ่งแห้งแล้งประชากรเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลจากหลักแสนสู่ครึ่งล้านภายในเวลาไม่กี่ทศวรรษทว่าความรุ่งเรืองนี้มีศัตรูตัวสำคัญคือความแห้งแล้งความต้องการน้ำนำไปสู่เหตุการณ์ที่ประวัติศาสตร์จารึกไว้ในชื่อสงครามน้ำแคลิฟอร์เนียเมื่อเฟเดริก อีตันอดีตนายกเทศมนตรีและวิลเลียม มันฮอลแลนด์ร่วมมือกันวางแผนดึงน้ำจากลุ่มน้ำโอเวนส์มาเลี้ยงเมืองทว่าเบื้องหลังความสำเร็จกลับเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมทางการเมืองและการช่อฉนอีตันแอบใช้ข้อมูลวงในกว้านซื้อที่ดินและสิทธิ์ในน้ำจากเกษตรกรเพื่อนำมาขายต่อให้เมืองลอสแองเจลิสในราคาสูงนอกจากนี้ยังมีกลุ่มทุนที่เรียกกันว่าซานเฟอร์นันโดซินดิเคตที่ใช้อิทธิพลผ่านสื่ออย่าง Los Angeles Times เพื่อผลักดันโครงการท่ามกลางการลอบวางระเบิดท่อส่งน้ำโดยชาวไร่ที่โกรธแค้นแรงกดดันเหล่านี้บีบให้มันฮอลแลนด์ต้องสร้างเขื่อนเซนต์ฟรานซิสเพื่อเป็นอ่างเก็บน้ำสำรองในยามสงครามหรือภัยแล้งวิลเลียม มันฮอลแลนด์คือวิศวกรชาวไอริชผู้เริ่มอาชีพจากการเป็นเพียงคนขุดลอกคูน้ำหรือซานเจโรเขาเรียนรู้ศาสตร์ด้านวิศวกรรมและธรณีวิทยาด้วยตนเองจนก้าวขึ้นเป็นหัวหน้าวิศวกรที่ชาวเมืองเชื่อมั่นอย่างหมดหัวใจความเชื่อมั่นระดับอำนาจบารมีล้นฟ้านี้ทำให้นักจิตวิทยาวิเคราะห์ว่าเขาตกอยู่ในสภาวะความทรนงที่มากเกินไปจนปฏิเสธการตรวจสอบจากบุคคลภายนอกในเชิงปัจจัยทางมนุษย์ความผิดพลาดของมันฮอลแลนด์เกิดจากการปะทะกันระหว่างการคิดเชิงเส้นแบบวิศวกรที่ยึดกฎฟิสิกส์กับการคิดตามเป้าหมายแบบผู้บริหารที่เน้นความสำเร็จเป็นหลักในขณะที่วิศวกรทั่วไปต้องเดินจากจุด A ไป B ตามกฎเกณฑ์แต่ว่ามันฮอลแลนด์ที่มีเป้าหมายชัดเจนว่าเมืองต้องมีน้ำกลับเลือกกระโดดจากจุด A ไปยัง C โดยใช้ความรู้พื้นฐานที่เรียนรู้มาด้วยตนเองมันทำลายกฎความปลอดภัยพื้นฐานเขาสั่งสมประวัติการทำงานมา50 ปีจนคิดว่าประสบการณ์ของตนนั้นอยู่เหนือตำราวิชาการหายนะถูกฝังรอยร้าวไว้ตั้งแต่ขั้นตอนของการออกแบบมันฮอลแลนด์สั่งขยายความสูงของเขื่อนเพิ่มขึ้นรวม20 ฟุตระหว่างก่อสร้างเพื่อรองรับน้ำให้มากขึ้นตามความต้องการของเมืองทว่าเขากลับไม่ได้ขยายฐานเขื่อนให้กว้างขึ้นตามสัดส่วนจนเกิดภาวะสตับโทซึ่งบั่นทอนเสถียรภาพในการต้านทานแรงดันน้ำอย่างรุนแรงภาวะสตับโทแปลว่านิ้วเท้ากุดในบริบทของโศกนาฏกรรมเขื่อนเซนต์ฟรานซิสคือคำนิยามเชิงเปรียบเทียบที่ชาร์ลส์ อัลแลนด์นักประวัติศาสตร์ใช้เรียกความบกพร่องรุนแรงของโครงสร้างฐานเขื่อนที่มีความกว้างกุดหรือแคบกว่าแบบแปลนที่ควรจะเป็นเมื่อเทียบกับความสูงของเขื่อนที่เพิ่มขึ้นที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือข้อมูลจากวิศวกรรมนิติวิทยาศาสตร์ที่เปิดเผยว่าคอนกรีตของเขื่อนนั้นด้อยคุณภาพมันฮอลแลนด์เลือกใช้วัสดุผสมที่ไม่ได้ล้างจากท้องน้ำในหุบเขาเพื่อประหยัดงบประมาณทำให้เศษโคลนและยิปซัมเข้าไปปนเปื้อนจนเนื้อคอนกรีตขาดแรงยึดเกาะ
อีกทั้งการเทคอนกรีตนับแสนตันในเวลาอันสั้นยังสร้างความร้อนจากการก่อตัวมหาศาลจนเกิดรอยร้าวภายในตั้งแต่วันแรกเมื่อเขื่อนเริ่มรั่วพนักงานได้เพียงนำปอหรือเศษผ้าไปอุดรูรั่วไว้เหมือนอุดรอยรั่วบนเรือไม้ที่กำลังจมโดยหารู้ไม่ว่าโครงสร้างคอนกรีตกำลังเสื่อมสภาพจากภายในสู่ภายนอกทำเลที่ตั้งของเขื่อนคือจุดรวมของอันตรายทางธรณีวิทยาฝั่งตะวันออกเป็นหินไมกาซิสที่เปราะแตกและวางตัวในทิศทางที่น้ำสามารถซึมเข้าไปหล่อลื่นจนทำให้เกิดการเคลื่อนตัวได้ง่ายแต่ที่เลวร้ายที่สุดคือเขื่อนตั้งอยู่บนพื้นที่ที่เป็นแนวดินถล่มโบราณซึ่งหยุดนิ่งมานานกว่า 500,000 ปีมันฮอลแลนด์กลับมองว่ารายละเอียดเหล่านี้เป็นเรื่องรองและมองว่าปัจจัยทางธรณีวิทยาเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยส่วนฝั่งตะวันตกคือหินทรายแดงที่มีคุณสมบัติการละลายในน้ำเมื่อนำชิ้นหินมาแช่ในน้ำมันจะสลายตัวกลายเป็นโคลนเหลวภายในเวลาไม่กี่นาทีการที่มันฮอลแลนด์เพิกเฉยต่อสัญญาณเตือนและการทดสอบทางธรณีวิทยาที่รัดกุมจึงเปรียบเสมือนการสร้างเขื่อนยักษ์คอนกรีตไว้บนรากฐานที่พร้อมจะละลายไปกับสายน้ำเมื่ออ่างเก็บน้ำเต็มความจุ12 มีนาคมปี 1928 เวลาเที่ยงวันโทนี่ ฮานิสเฟเกอร์ผู้ดูแลเขื่อนพบน้ำขุ่นข้นไหลออกมาจากฐานซึ่งเป็นสัญญาณว่าวัสดุฐานรากกำลังถูกกัดเซาะแต่มันฮอลแลนด์กลับวินิจฉัยว่าเป็นเรื่องปกติและเดินทางกลับบ้านด้วยความมั่นใจ 23:50 นาทีเอชโฮปเวลขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเขื่อนและได้ยินเสียงรัวสนั่นคล้ายกับหินถล่มเขาคือพยานคนสุดท้ายที่เห็นเขื่อนในสภาพสมบูรณ์และรอดชีวิตมาได้ 23:57 นาทีแรงดันน้ำมหาศาลเริ่มขับเคลื่อนให้แนวดินถล่มโบราณฝั่งตะวันออกเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยพัดพาเอาส่วนหนึ่งของเขื่อนออกไปสายไฟถูกดึงจนขาดจนทำให้หม้อแปลงระเบิดและไฟฟ้าทั่วหุบเขาดับลงทันทีเที่ยงคืน 2 นาทีมวลน้ำพุ่งถึงอาคารผลิตไฟฟ้า Power House หมายเลข 2 พัดถล่มบ้านพักพนักงานจนราบพนาศูนย์ในเวลาเพียง 5 นาทีกำแพงน้ำสูงกว่า 10 ชั้นพรากชีวิตผู้คนที่กำลังหลับไหลไปถึง 64 รายจากทั้งหมด 67 รายพยานที่รอดชีวิตเล่าว่าได้ยินเสียงคำรามกึกก้องราวกับเสียงถล่มของหินนับล้านตันเมื่อมวลน้ำพุ่งเข้าสู่เมืองคัสเทอิกที่อยู่ห่างออกไป 9 ไมล์ระดับน้ำยังคงสูงถึง 78 ฟุตความรุนแรงของกระแสน้ำในจุดนี้กวาดล้างพื้นที่จนเรียบเตียนบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างถูกถอนรากถอนโคนทิ้งไว้เพียงพื้นดินเปล่าๆที่เต็มไปด้วยโคลนที่แคมป์คนงานของบริษัท Southern California Edison บริเวณสถานีเคมป์มวลน้ำพุ่งเข้าถล่มด้วยความสูงประมาณ 40-55 ฟุตจุดนี้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Blue Cut Whirlpool หรือกระแสน้ำวนขนาดใหญ่ที่เกิดจากสภาพภูมิประเทศที่เป็นโขดหินร่องแคบทำให้มีคนงานเสียชีวิตถึง 84 รายพยานเล่าว่าเต็นท์บางหลังที่รูดซิปปิดสนิทกลับทำให้พวกเขารอดชีวิตมาได้เพราะมันกลายเป็นถุงลมลอยน้ำท่ามกลางกระแสน้ำวนที่บ้าคลั่งตลอดการพุ่งทะลวงของน้ำเป็นระยะทางกว่า 54 ไมล์หรือราว 87 กิโลเมตรจนถึงมหาสมุทรแปซิฟิกมวลน้ำได้เปลี่ยนพื้นที่เกษตรกรรมที่เคยรุ่งเรืองให้กลายเป็นสลัมลอยน้ำที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพังของบ้านเรือนต้นไม้ที่ถูกถอนรากถอนโคนและซากสัตว์ไร่ส้มและที่ดินทำกินกว่า 24,000 เอเคอร์หรือกว่า 97 ตารางกิโลเมตรถูกกวาดหายไปบ้านเรือนอย่างน้อย 900 ถึง 1,200 หลังถูกทำลายถนนสายหลักถูกตัดขาดทางรถไฟบิดเบี้ยวและสะพานหลายแห่งเช่นสะพานวิลลาร์ดก็ถูกพัดหายไปในพริบตาร่างของผู้เสียชีวิตบางรายถูกพัดพาออกสู่ทะเลและไปถูกพบไกลถึงชายแดนประเทศเม็กซิโกซึ่งสะท้อนถึงพลังมหาศาลที่ไม่มีสิ่งใดต้านทานได้ในคืนนั้นเรย์ ไรซิ่งผู้รอดชีวิตเล่าถึงการต่อสู้โดยการเกาะสายไฟและหลังคาบ้านท่ามกลางความมืดมิดขณะที่ครอบครัวของเขาถูกสายน้ำพรากไปตลอดกาลความเศร้าสลดนี้ยังเผยให้เห็นความเหลื่อมล้ำทางสังคมเมื่อแรงงานอพยพชาวเม็กซิกันและญี่ปุ่นจำนวนมากไม่ได้รับการบันทึกชื่อหรือได้รับเงินเยียวยาที่เท่าเทียมกับคนผิวขาวจนกระทั่งในศตวรรษต่อมางานวิจัยของนักโบราณคดีแอนสแตนเชลได้ช่วยกู้คืนชื่อและตัวตนให้เหยื่อที่เคยเป็นเพียงตัวเลขให้กลับมามีตัวตนในประวัติศาสตร์อีกครั้งขณะที่ในห้องพิจารณาคดีมันฮอลแลนด์ยอมรับผิดเพียงผู้เดียวพร้อมกับประโยคสะเทือนใจว่าผมอิจฉาคนที่ตายไปแล้ว
และเหตุผลที่การสืบสวนคดีนี้เป็นไปอย่างรวดเร็วเกินปกติเพราะในขณะนั้นรัฐบาลกำลังผลักดันโครงการเขื่อนฮูเวอร์หรือโครงการ Boulder Canyon ในรัฐสภาหากข่าวความบกพร่องของเขื่อนคอนกรีตแพร่ออกไปโครงการยักษ์ใหญ่นี้อาจถูกระงับคณะกรรมการจึงรีบสรุปคดีเพื่อรักษาความเชื่อมั่นต่อเทคโนโลยีเขื่อนคอนกรีตแต่ในขณะเดียวกันการล้มเหลวที่เซนต์ฟรานซิสก็ทำให้ต้องมีการเปลี่ยนทำเลที่ตั้งเขื่อนฮูเวอร์จากโบลเดอร์แคนยอนไปยังแบล็กแคนยอนซึ่งมีสภาพหินที่มั่นคงกว่าเพื่อความปลอดภัยสูงสุดความล้มเหลวที่เซนต์ฟรานซิสได้กลายเป็นรากฐานของมาตรฐานความปลอดภัยเขื่อนสมัยใหม่รัฐบาลแคลิฟอร์เนียได้ประกาศใช้พระราชบัญญัติความปลอดภัยเขื่อนในปี 1929 และมีการจัดตั้งกองความปลอดภัยเขื่อนเพื่อยุติอำนาจการตัดสินใจแบบเบ็ดเสร็จในคนเดียวนอกจากนี้ยังให้กำเนิดการทดสอบความหนาแน่นของดินแบบ Proctor โดย Ralph Proctor ซึ่งกลายเป็นมาตรฐานวิศวกรรมปัตตภีทั่วโลกในปี 2019 พื้นที่แห่งนี้ได้รับการยกย่องเป็นอนุสรณ์สถานแห่งชาติเพื่อรำลึกถึงบทเรียนจริยธรรมวิศวกรได้ถูกยกระดับขึ้นโดยกำหนดให้ต้องมีการตรวจสอบโดยบุคคลที่ 3 ในโครงการขนาดใหญ่เพื่อไม่ให้ความทรนงของใครคนใดคนหนึ่งอยู่เหนือความปลอดภัยของสาธารณะอีกต่อไปบทเรียนจากปี 1928 เป็นกระจกสะท้อนให้วิศวกรในปัจจุบันเห็นว่าความประมาทแม้เพียงเล็กน้อยอาจหมายถึงหายนะที่ประเมินค่าไม่ได้เช่นรากฐานเขื่อนที่ละลายไปในน้ำความสำเร็จที่ปราศจากการตรวจสอบและความโปร่งใสของทุกๆอย่างก็เช่นเดียวกันมันก็อาจพังทลายลงได้เพียงชั่วข้ามคืนและทิ้งไว้เพียงซากปรักหักพังและความสูญเสียครั้งใหญ่ที่ทั้งหมดนั้นอาจไม่เกิดขึ้นหากยอมให้มีการตรวจสอบได้นั่นเองครับ